มูลค่ารวมกันหลายแสนล้านบาทดังนั้นจำเป็นต้องเร่งก่อสร้างอย่างเร็วที่สุดหรือไม่ต้องรอการเพื่อมีการลงทุนของภาครัฐในประเทศมากขึ้นหรือหน้ากากภาวะการส่งออกนะครับที่จะเป็นการเติบโตของเศรษฐกิจโลกแล้วก็เขตความสำคัญระยะดังนั้นเลยจึงบอกนะครับว่าการที่ภาครัฐเนี่ยจะมีการใช้จ่ายมีการเบิกจ่ายงบประมาณต่างๆน่าจะทำให้ภาพของเศรษฐกิจไทยนี้ยังคงขยายตัวไม่น้อยกว่า 3% ตามกรอบที่ทางชมรมเศรษฐกิจอนุมัติกันก่อนหน้านี้ตอนนี้เรามีเรื่องอยู่ว่ามีไว้ให้เราฟังผู้ชม3%จากกระทรวงกลาโหมและรัฐวิสาหกรรมรวมเป็นภาพจำนวนกว่าเวลาราชการ